ทุกท่านครับผมมีกุญแจอยู่ชุดหนึ่งหากท่านใช้กุญแจนี้เป็นท่านจะพบกับความเป็นไปได้มหาศาลท่านจะอยู่เหนือทุกสภาวะด้านมืดในชีวิตท่านจะพบกับสมบัติที่ล้ำค่าที่สุดเท่าที่ท่านจะให้กับตัวเองได้ท่านจะค้นพบความสำเร็จทุกนิยามที่ท่านปรารถนาหากท่านใช้กุญแจนี้เป็นยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ The Library Online Course The Mastermind of Millionaire จิตวิทยาความสำเร็จสู่สมองเงินล้านหากทุกท่านมีโอกาสได้ศึกษาประวัติศาสตร์ความสำเร็จในโลกใบนี้ครับทั้งหมดเกิดขึ้นจากความคิดหากท่านมีความคิดแบบคนสำเร็จท่านจะสำเร็จหากท่านมีความคิดแบบผู้ร่ำรวยท่านจะร่ำรวยหากท่านมีความคิดอันสูงส่งที่จะนำพาท่านไปสู่ความยิ่งใหญ่ในชีวิตท่านจะได้ทุกอย่างที่ต้องการหรือแม้แต่ความเป็นผู้นำหากท่านมีความคิดแบบผู้นำชั้นยอดตัวตนของท่านก็จะเป็นไปในแบบที่ท่านคิดและทุกท่านครับความลับของจักรวาลนี้คืออะไรรู้ไหมครับทุกสรรพสิ่งในโลกล้วนเป็นพลังงานและพลังงานที่เหมือนกันย่อมดึงดูดซึ่งกันและกันและความคิดของท่านมีพลังงานซ่อนอยู่ครับเมื่อความคิดมีพลังงานความคิดจะส่งพลังงานนั้นไปที่จิตวิญญาณของท่านแล้วจิตวิญญาณของท่านนั่นเองที่ดึงดูดทุกผลลัพธ์ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาในชีวิตของท่านหากท่านยกระดับพลังงานนี้เป็นทุกท่านลองคิดดูสิครับว่าชีวิตท่านจะเป็นอย่างไรสำหรับคอร์สนี้ครับเราจะจัด2รอบละ2วันรอบแรกครับวันเสาร์ที่19ตุลาคมและวันที่26ตุลาคมเริ่มคอร์ส 19:09 นาทีครับแต่ก่อนอื่นเรามีกฎ3ข้อสำหรับการเรียนรู้คลาสนี้หากท่านทำตามกฎนี้ท่านจะค้นพบความสำเร็จมหาศาลกฎข้อแรกจงอยู่คนเดียวตลอดการเรียนจะต้องไม่มีใครสามารถเข้ามารบกวนท่านได้ข้อที่2ขอให้ท่านทำตามที่ผู้ถ่ายทอดได้บอกให้ทำและทุกๆครั้งที่พวกเราบอกให้ทำอะไรพวกเราก็จะทำด้วยเช่นกันและข้อที่3ครับขอให้ทุกท่านจดจ่อกับการเรียนรู้ให้เต็มศักยภาพของท่านให้มากที่สุดแล้วท่านจะได้ทุกผลลัพธ์ที่ท่านต้องการและพวกเราขอเดิมพันครับหากท่านเรียนคลาสนี้จบชีวิตของท่านจะไม่เหมือนเดิมหากท่านไม่พบความก้าวหน้าไม่พบการเปลี่ยนแปลงพวกเรายินดีคืนผลตอบแทนให้ท่านและเรามาเรียนรู้กับ The Mastermind of Millionaire กันนะครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระถ้าท่านทำตามกฎนี้นะครับคนทั้งโลกจะชื่นชอบท่านแม้แต่คนที่ดื้อที่สุดในโลกก็จะเชื่อฟังท่านแม้แต่นักโทษที่เคยถูกตัดสินว่าเลวที่สุดในโลกก็จะยินดีเคารพและศรัทธาในตัวท่านถ้าท่านทำตามนี้นี่คืออีกปรัชญาหนึ่งที่ผมอยากจะนำเสนอให้คุณผู้ฟังมาเรียนรู้ด้วยกันเป็นอย่างยิ่งครับตามแบบฉบับของ The Philosophy ผมมีเรื่องราวหนึ่งมาเล่าให้ทุกท่านฟังเรื่องราวนี้จะทำให้ท่านเข้าใจวิถีสู่การเป็นคนที่สามารถพิชิตใจคนทั้งโลกได้ครับการละครั้งหนึ่งครับมีสำนักแห่งปราชญ์เป็นสำนักหนึ่งที่อยู่ในเทือกเขาเมืองในที่แห่งนั้นจะไม่เรียกว่าเมืองนะครับจะเรียกว่าสภาพภูมิประเทศแห่งนั้นเป็นภูเขาที่หนาวมากนักปราชญ์เหล่านั้นครับมีวิถีที่ต้องการมุ่งสู่การตื่นรู้หรือตรัสรู้นั่นเองพวกเขาใช้เวลาวันแล้ววันเล่าไปกับการฝึกฝนทั้งกายและจิตณสำนักแห่งนั้นมีลูกศิษย์อยู่ทั้งสิ้น29คนกับอาจารย์อีก1คนรวมเป็น30นะครับกิจวัตรของพวกเขาแต่ละวันก็คือพวกเขานั่งสมาธิข้ามวันเพื่อเข้าถึงจิตวิญญาณที่หนักแน่นและในบางวันพวกเขาก็จะฝึกร่างกายของตัวเองอย่างมุ่งมั่นเพื่อที่จะเข้าถึงความมหัศจรรย์ของการฝึกฝนกายภาพของตนหากคิดภาพไม่ออกลองนึกถึงพระในวัดเส้าหลินเลยครับจะเป็นประมาณนั้นเลยแต่แล้ววันหนึ่งครับมันมีปัญหาอย่างหนึ่งเกิดขึ้นณสำนักแห่งนั้นพอถึงจุดที่ลูกศิษย์เริ่มมีความขัดแย้งกันด้วยความที่แต่ละคนต่างก็มีวิถีบางอย่างที่มุ่งสู่การตรัสรู้มันจะมีความแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆครับมันจึงมีการโต้แย้งกันอยู่หลายครั้งต่างฝ่ายต่างก็ยิ่งยึดมั่นในตัวเองมากขึ้น
ยิ่งโต้แย้งกันไปกันมาเริ่มมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องอาจารย์แห่งสำนักได้เห็นดังนั้นครับก็เลยสังเกตดูแล้วก็คิดว่าเราจะทำอย่างไรดีลูกศิษย์ของเราทะเลาะกันง่ายมากเลยจนได้ค้นพบว่าลูกศิษย์ของเขาทุกคนเลยนะครับมีความสามารถทางกายดุจนักรบพวกเขาได้เข้าถึงจิตวิญญาณของตนเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะทุกคนนั้นมีสติปัญญาที่สูงส่งแต่ดูเหมือนกับว่าพวกเขายังไม่รู้วิธีที่จะเข้าถึงจิตวิญญาณของผู้อื่นโอ้โหตรงนี้ลึกซึ้งมากนะครับอาจารย์ก็เลยต้องการสอนวิชาหนึ่งให้กับบรรดาลูกศิษย์ของเขาในสำนักแห่งนี้ครับอย่างที่ผมบอกมีลูกศิษย์อยู่ทั้งสิ้น29คนทุกคนมีร่างกายแข็งแกร่งและมีสติปัญญาที่สูงส่งเพราะฝึกกันมาแต่ทั้ง29คนนั้นครับจะมีอยู่คนหนึ่งที่มีร่างกายด้อยกว่าเพื่อนในสำนักมีความอ่อนแอไม่สามารถที่จะดึงศักยภาพสูงสุดของร่างกายมนุษย์มาได้ถ้าเทียบกับเพื่อนในรุ่นนะครับทำอย่างไรวันแล้ววันเล่าร่างกายของเด็กคนนี้ก็ยังไม่สามารถแข็งแกร่งกว่าเพื่อนร่วมสำนักของเขาได้เลยปราชญ์คนนี้ครับจึงเอาเวลาส่วนใหญ่ไปฝึกฝนในสิ่งที่ตัวเองถนัดดีกว่าซึ่งก็คือสติปัญญามันคือสิ่งที่เขาทำได้ดีเขาต้องการเข้าถึงสติปัญญาที่สูงส่งและหนักแน่นเขาเชื่อว่าถึงแม้เขาจะมีร่างกายที่เสียเปรียบแต่อย่างน้อยสวรรค์หรือจักรวาลก็ยังดลบันดาลให้เขาฝึกสติปัญญาได้โอเคมาโฟกัสตรงนี้ก็ได้จนกระทั่งวันหนึ่งครับคุณผู้ฟังอาจารย์เรียกให้ลูกศิษย์ทุกคนมานั่งรวมกันณลานกลางแจ้งแห่งหนึ่งกลางลานแห่งนั้นจะเป็นพื้นที่สำหรับการประลองร่างกายหรือประลองฝีมือนะครับเป็นการฝึกทางกายภาพล้วนๆเลยของเหล่าลูกศิษย์จนกระทั่งมีชายคนหนึ่งครับซึ่งเดินไปที่กลางลานแห่งนั้นลานนั้นทุกคนมองไปที่ตรงลานเลยว่าใครเนี่ยชายคนนี้มาจากไหนชายคนนี้ครับเขาเป็นคนตาบอดครับเขามีผ้าสีแดงปิดตาอยู่เขาก็งงแล้วชายตาบอดคนนั้นผมจะตั้งชื่อว่าชายตาบอดนะครับก็ไปหยิบถ้วยใบหนึ่งซึ่งมีน้ำอยู่เต็มถ้วยเลยและอาจารย์ก็เดินมาที่ตรงกลางลานแล้วก็ตะโกนบอกลูกศิษย์ทุกคนว่านี่คือสหายของเราเราขอท้าให้ลูกศิษย์ของเราณที่แห่งนี้มาประลองกับชายตาบอดผู้นี้เขาคือสหายที่ดียิ่งของข้าเขาตาบอดสนิทท่านจะใช้กลยุทธ์หรืออาวุธชนิดใดก็ได้หากใครสามารถชิงเอาถ้วยน้ำใบนั้นมาดื่มได้ข้าถือว่าท่านเป็นผู้บรรลุวิถีสูงสุดโดยแท้จริงพูดอีกอย่างนะครับลูกศิษย์คนไหนสามารถไปแย่งถ้วยน้ำที่ชายตาบอดถืออยู่ได้อาจารย์จะนับถือว่าท่านนี่แหละคือผู้ที่บรรลุโดยแท้จริงทีนี้ลูกศิษย์ก็ไม่รอช้าครับโอ้โหเอาคนตาบอดมายังไงก็สู้ได้อยู่แล้วและเรามาดูกันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นเป็นอย่างไรลูกศิษย์เห็นดังนั้นไม่รอช้าครับคนที่หนึ่งตัดสินใจที่จะเข้ามาประลองกับชายตาบอดโดยตัดสินใจที่จะใช้ศิลปะการต่อสู้ทางกายภาพที่เขาฝึกฝนมาเขามีพละกำลังมหาศาลลูกศิษย์คนนี้เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและน่าเกรงขามอย่างยิ่งชายตาบอดรับรู้ได้แต่พอลูกศิษย์คนนั้นเข้าไปใกล้เพื่อที่จะใช้พลังครับชายตาบอดคนนั้นแค่เปลี่ยนจุดยืนแล้วเตะสกัดไปที่หัวเข่าของลูกศิษย์คนนี้สุดท้ายครับลูกศิษย์คนแรกก็ต้องร้องโอดครวญด้วยความเจ็บปวดครับแล้วก็เพลียงพล้ำไปอย่างรวดเร็วทีนี้ลูกศิษย์ทั้ง28คนที่เหลือเห็นดังนั้นก็เฮ้ยชายตาบอดคนนี้ใครวะเนี่ยไม่ธรรมดาสักพักหนึ่งคนที่สองก็ตัดสินใจมาลูกศิษย์คนที่สองครับเขาถนัดในการใช้กระบองเขาหยิบกระบอง3ท่อนมาต่อสู้กระบอง3ท่อนคาดเดาตำแหน่งได้ยากหากฟาดไปโดนจุดไหนมันจะต้องเจ็บเข้าถึงกระดูกชายตาบอดรู้สึกได้ถึงจิตสังหารครับชายตาบอดเห็นดังนั้นเขายืนนิ่งพร้อมกับโยนถ้วยน้ำขึ้นฟ้านะครับลูกศิษย์กำลังวิ่งไปหาชายตาบอดครับเห็นชายตาบอดโยนถ้วยขึ้นฟ้าก็เลยเผลอไปมองที่ถ้วยใบนั้นสักพักหนึ่งเมื่อลูกศิษย์คนนั้นหันลงมาอีกทีชายตาบอดก็เอามือมาจ่อที่คอหอยพร้อมกับเอ่ยว่าหากท่านไม่ใช่ลูกศิษย์ของสหายข้ามือของข้าก็น่าจะทะลุลูกกระเดือกของท่านไปแล้วท่านจงยอมเสียเถิดชายตาบอดเคลื่อนที่มาเร็วมากครับใช้กลอุบายหลอกลูกศิษย์คนนี้จนต้องพ่ายแพ้ไปเลยลูกศิษย์ที่เหลือเห็นดังนั้นก็โอ้โหจะสู้ยังไงเนี่ยถ้าเร็วขนาดนี้
คนที่3ครับลูกศิษย์คนที่3หยิบดาบซามูไรขึ้นมาต่อสู้ดาบนั้นมันดูแหลมคมหากฟันโดนส่วนใดของร่างกายมันจะต้องขาดออกเป็น2ท่อนชายตาบอดรับรู้ได้ถึงจิตสังหารเขาหยิบทรายขึ้นมาจากพื้นแล้วโยนเข้าไปที่ตาของลูกศิษย์ครับลูกศิษย์มองไม่เห็นก็เลยฟันดาบอย่างไร้ทิศทางครับไม่รู้ว่าชายตาบอดจะเล่นเกมอะไรชายตาบอดรีบวิ่งไปถีบมือจากทางด้านหลังราวกับวาร์ปได้หรือหายตัวได้ทำให้มือของลูกศิษย์ครับไม่สามารถจับดาบได้ดาบหลุดออกจากมือแล้วชายตาบอดก็ทุบไปที่หลังคอหรือท้ายทอยของเขาลูกศิษย์คนที่3สลบครับแล้วก็ล้มลงไปกองกับพื้นลูกศิษย์ที่เหลือเห็นดังนั้นก็รู้สึกว่าโอ้โหนี่ขนาดเอาดาบซามูไรมาสู้ยังไม่รู้จะสู้อย่างไรเลยใครจะเป็นผู้กล้าคนต่อไปลูกศิษย์คนที่4ครับเห็นแล้วว่าจะเข้าไปใกล้ตัวเนี่ยทำไม่ได้งั้นเรามาลองอาวุธระยะไกลดูแล้วกันลูกศิษย์คนที่4รีบวิ่งไปหยิบธนูขึ้นมาเพื่อที่จะยิงไปที่ชายตาบอดธนูนี่ครับเป็นธนูที่คมมากหากยิงเข้าส่วนใดของร่างกายมันจะต้องฝังลึกไปยันกระดูกชั้นในสุดชายตาบอดรับรู้ได้ถึงจิตสังหารเขาใช้เวลาเพียงเสี้ยววินาทีครับสักพักหนึ่งชายตาบอดก็เข้าไปอยู่ข้างหลังลูกศิษย์คนนั้นแล้วเขาจึงรู้ตัวครับลูกศิษย์รู้ตัวเลยว่าโอเคไม่สู้ด้วยแล้วถ้าจะเร็วขนาดนี้เขาเลยวางธนูทิ้งแล้วก็ยกมือยอมแพ้เพราะรู้ว่าสู้ไปก็แพ้แน่ๆมีแต่จะพ่ายแพ้และเจ็บตัวลูกศิษย์ที่เหลือเห็นดังนั้นก็เห็นแล้วว่าโอเคเราทั้ง29คนไม่รู้จะสู้อย่างไรแล้วน้ำในถ้วยนั้นไม่มีใครไปแตะได้เลยจนกระทั่งครับมีคนที่5ลูกศิษย์คนที่5คนนี้คือคนที่อ่อนแอที่สุดที่ผมได้พูดถึงไปในตอนแรกลูกศิษย์ทุกคนแอบหัวเราะครับคิดว่าเฮ้ยนี่นายเป็นคนที่อ่อนแอที่สุดในสำนักนี้แล้วนายจะไปสู้กับชายตาบอดคนนี้น่าสนุกอยากดูจังเลยเด็กคนนี้เดินไปหาที่ชายตาบอดอย่างช้าๆครับเขาอ่อนแอที่สุดในบรรดานักปราชญ์ทั้งหมดเขาเดินไปเขายืนแน่นิ่งชายตาบอดรู้สึกได้ครับแต่นี่มันไม่ใช่จิตสังหารชายตาบอดจึงยืนแน่นิ่งรอดูว่าเจ้าเด็กคนนี้จะทำอย่างไรเพื่อแย่งชิงถ้วยน้ำในมือของเขาทุกท่านลองคิดตามนะครับเด็กคนที่5นี้ตัดสินใจที่จะเดินไปหาชายตาบอดใกล้ๆครับระยะประชิดเลยแล้วก็เอ่ยสิ่งตามนี้ครับท่านมีศิลปะการต่อสู้ที่เด็ดเดี่ยวราวราชสีห์ท่านมีความรวดเร็วปานสายฟ้าฟาดและทั้งหมดนั้นท่านกระทำโดยที่ท่านไม่ต้องมองด้วยซ้ำท่านไม่ต้องมองด้วยตาเลยและข้าคงจะเป็นคนที่โง่เขลายิ่งนักหากนึกจะเอาชนะท่านด้วยพละกำลังที่ข้ามีอยู่น้อยนิดเต็มทีแต่ท่านถ้วยใบนั้นที่มันมีน้ำอยู่ข้าขอได้หรือไม่มันคงดับกระหายข้าและพอที่จะทำให้คอของข้าชุ่มชื้นได้บ้างและไม่เป็นไรเลยท่านหากท่านคิดว่าข้าไม่สมควรได้รับถ้วยน้ำใบนั้นข้าจะเดินออกไปจากที่นี่เสียนี่คือสิ่งที่เด็กคนนั้นพูดกับชายตาบอดครับและสักพักหนึ่งชายตาบอดคนนั้นยิ้มครับแล้วก็ยื่นถ้วยในใบนั้นให้พร้อมกับเอ่ยว่าเจ้าหนุ่มสติปัญญาของท่านช่างสูงส่งยิ่งนักท่านทำให้ข้านึกยำเกรงใจในวัฒศิลป์และความอ่อนน้อมถ่อมตนของท่านหลังจากนี้ท่านจงสอนสิ่งเหล่านี้ให้แก่บรรดาปราชญ์ที่เป็นลูกศิษย์ของเพื่อนข้าด้วยเถิดหลังจากนั้นครับคุณผู้ฟังทั้งอาจารย์และลูกศิษย์ต่างส่งเสียงยินดีและปรบมือเสียงดังก้องไปทั่วสำนักเห็นข้อคิดอะไรจากเรื่องนี้ไหมครับลูกศิษย์ทั้ง4คนต่างมีพละกำลังมีอาวุธมีวิชาแต่ก็ไม่สามารถเอาชนะชายตาบอดคนนี้ได้ตรงกันข้ามคนที่5ไม่ได้ใช้อาวุธไม่ได้ใช้พละกำลังแต่ใช้จิตวิญญาณและใจครับและพร้อมกับเอ่ยว่าข้าคงจะโง่เขลายิ่งนักหากข้าตัดสินใจไปสู้กับท่านเพราะข้าไม่มีทางชนะเลยดังนั้นข้าขอได้ไหมถ้วยใบนั้นแต่ถ้าท่านไม่ให้ก็ไม่เป็นไรข้าพร้อมที่จะไปนี่คือปรัชญาการพิชิตใจคนที่ผมอยากให้คุณผู้ฟังมาลองคิดตามครับในชีวิตจริงของเรามีกี่ครั้งแล้วครับที่เราเอาชนะคนด้วยโทสะด้วยอารมณ์ด้วยการโต้เถียงและผลลัพธ์สุดท้ายก็คือ
เราเปรียบเสมือนลูกศิษย์ที่โดนชายตาบอดเล่นงานจนเพลียงพล้ำไปไม่ว่าจะเรียนอะไรมาเยอะขนาดไหนจนกระทั่งเด็กคนที่5เนี่ยแหละครับเข้าใจเรื่องของการพิชิตใจคนเขาแค่ขอร้องเขาไม่จำเป็นจะต้องใช้ความแข็งกระด้างเลยเขาใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตนเขาใช้ความยืดหยุ่นและเขาใช้ศิลปะในการพิชิตใจคนในปรัชญานี่แหละครับผมจะนำศิลปะการพิชิตใจคนทั้งหมดที่ผมเชื่อว่ามันจะทำให้คุณผู้ฟังพิชิตใจคนทั้งโลกได้และเราจะมาเรียนรู้ปรัชญาด้วยกันครับข้อแรกหากท่านปรารถนาที่จะพิชิตใจคนนี่คือสิ่งเดียวที่ท่านจะต้องเริ่มต้น A drop of honey is better than a gallon of gold น้ำผึ้งเพียงหยดเดียวย่อมน่าลิ้มลองกว่าน้ำบรเพชร100,000 แกลลอนประโยคนี้คุ้นๆไหมครับถูกต้องครับมาจากหนังสือวิธีชนะมิตรและจูงใจคนของคุณเดล คาร์เนกีนี่คือข้อแรกที่จะสะท้อนถึงจิตวิทยาการพิชิตใจคนเราจะพูดถึงทั้งในแง่ของปรัชญาและก็จิตวิทยานะครับสองสิ่งนี้สามารถไปด้วยกันได้หากท่านปรารถนาที่จะเอาชนะใจผู้อื่นจงพึงระลึกไว้ว่าความหยิ่งยโสและการใช้กำลังหรือโทสะบังคับไม่เคยช่วยให้ท่านได้ชัยชนะนั้นเลยแล้วเหตุใดท่านถึงยังใช้การโต้แย้งด้วยโทสะและการบังคับกับผู้อื่นกันเล่านี่คือข้อแรกที่ผมอยากให้คุณผู้ฟังคิดตามครับน้ำพึ่งเพียงหยดอาจจะเปรียบเสมือนการพูดจาหวานล้อมสรรเสริญชื่นชมอีกฝ่ายตรงกันข้ามหากผมต้องการที่จะให้ใครมาศรัทธากับผมแล้วผมไปใช้วิธีขู่เข็นบังคับแล้วทำตัวเขาเรียกว่าวางมาดหยิ่งยโสท่านลองคิดดูครับท่านอยากจะมีปฏิสัมพันธ์กับตัวผมคนไหนมากกว่ากันนี่คือข้อแรกครับเวลาที่จะไปหาใครปฏิสัมพันธ์กับใครไม่ว่าเขาจะอยู่ในชนชั้นวรรณะใดก็ตามจงเอาน้ำผึ้งอันแสนหวานถึงแม้มันจะมีแค่หยดเดียวมันก็ยังดีกว่าน้ำบรเพชรที่แสนขมขื่น100,000 แกลลอนครับจงปฏิบัติกับคนด้วยมิตรไมตรีจิตนั่นเองเขาเรียกถ้าเป็นภาษาสากลก็คือแสดงความเป็นมิตรอย่าแสดงความเป็นศัตรูนั่นเองครับปรัชญาข้อที่2 Step outside our own perspectives and prioritize understanding and valuing others ขอให้ท่านจงให้ความสำคัญกับคุณค่าของผู้อื่นหรือจงทำให้คนรอบข้างท่านรู้สึกสำคัญแล้วท่านจะได้รับมิตรภาพอันดียิ่งท่านจงทำในสิ่งนี้มันคือสิ่งที่คนทั้งโลกต้องการผมจะขอนำคำพูดของคุณเดล คาร์เนกีมาอ่านให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับภายใต้ท้องฟ้านภาภายใต้จักรวาลแห่งนี้มนุษย์ทุกคนมีสิ่งหนึ่งที่ต่างต้องการทั้งสิ้นสิ่งนั้นคือการรู้สึกได้เป็นคนสำคัญการรู้สึกว่าตัวเองมีความสูงส่งได้รับการยกย่องสรรเสริญนี่คือสิ่งที่มนุษย์ทุกผู้คนต้องการและหากท่านต้องการสิ่งใดท่านจะต้องให้สิ่งนั้นกับผู้อื่นก่อนเสมอนี่คือกลไกธรรมชาติของจักรวาลนี่ครับคุณผู้ฟังข้อนี้สำคัญอย่างยิ่งหากต้องการพิชิตใจใครลองดูความสนใจของเขาใส่ใจสิ่งที่เขาชอบลองสังเกตดูสิว่าตอนนี้เขามีความรู้สึกนึกคิดอย่างไรแล้วลองตั้งคำถามในสิ่งที่เขาสนใจสิ่งเหล่านี้ล้วนทำให้อีกฝ่ายรู้สึกเป็นคนสำคัญครับถ้าตามแบบฉบับปรัชญาการพิชิตใจคนนะครับจงทำให้อีกฝ่ายได้เล่าเรื่องของตัวเองจงเตรียมคำถามที่คุณเชื่อแล้วว่าเนี่ยคือหัวข้อหรือเมนไอเดียเนื้อหาที่เขาน่าจะสนใจและจงถามเขาในเรื่องนั้นและเขาจะพูดคุยกับท่านแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยและท่านจะพิชิตใจคนได้โดยที่ไม่ต้องพูดอะไรออกมาสักคำเดียวทรงพลังไหมครับนี่คือปรัชญาข้อที่2ข้อที่3 Learn what's other interest and prepared questions จงศึกษาในสิ่งที่ผู้อื่นสนใจและขอให้ท่านถามไถ่ในเรื่องราวเหล่านั้นครับสิ่งนี้ครับคุณผู้ฟังจะทำให้ท่านเป็นนักสนทนาที่ไม่มีใครปฏิเสธที่จะพูดคุยด้วยเลยลองคิดภาพตามผมนะครับสมมุติคุณผู้ฟังจะไปพูดคุยอะไรกับใครแล้วเขาไม่ถามไถ่อะไรคุณเลยเขาพูดอย่างเดียวเขามีแต่คำตอบคุณถามเขาประโยคเดียวเขาพูดเป็นชั่วโมงคุณอยากสนทนากับคนแบบนั้นไหมครับถ้าเป็นการสนทนาประจำวันส่วนใหญ่จะไม่ครับทุกๆครั้งเวลาเราสนทนากับใครเราก็อยากให้เขาพูดและเราเองก็อยากให้เขาเปิดโอกาสให้เราได้พูดเรื่องของเราบ้างมันคือการ give and take ครับแต่ถ้าการสนทนาใดก็ตามที่คุณพูดอย่างเดียวเลยแล้วอีกฝ่ายเขาฟังเกือบ 100% เดิมพันครับผม
การันตีเลยอีกฝ่ายจะรู้สึกไม่ดีระหว่างที่กำลังสนทนากับคุณดังนั้นจงรู้จักตั้งคำถามครับหากใครก็ตามให้พื้นที่ให้คุณได้พูดและเมื่อคุณพูดจบจงเอาคำถามส่งกลับให้เขาแล้วแชทมันจะไม่หนักขวาหรือหนักซ้ายนั่นเองครับถ้าเป็นภาษาสากลเราจะได้ปฏิสัมพันธ์ให้และรับให้และรับและนี่แหละครับจะทำให้ผู้คนทั้งโลกอยากที่จะสนทนากับท่านนี่คือปรัชญาข้อที่3หากเขาสนใจในเรื่องใดเตรียมคำถามไปถามกับเขาด้วยและถ้าหากเขาเป็นมิตรภาพที่ดีจริงๆเขาจะเปิดโอกาสให้ท่านได้พูดครับปรัชญาข้อที่4 Don't humiliate author or you will be betrayed later อย่าลืมตระหนักถึงสิ่งนี้ทุกครั้งเวลาที่ท่านต้องแสดงความคิดเห็นมิฉะนั้นท่านจะมีแต่ศัตรูครับผมจะนำเรื่องราวหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องราวที่ประทับใจผมมากและผมเชื่อว่าจะส่งความประทับใจนี้กับทุกท่านได้นี่คือเรื่องขององค์พุทธะครับพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากาลครั้งหนึ่งในช่วงเวลาที่องค์พุทธะยังมีชีวิตอยู่ในตอนนั้นศาสนาพุทธยังเป็นเรื่องของกลุ่มคนเล็กๆยังไม่ได้เผยแพร่ไปไกลมากนักองค์พุทธะครับปรารถนาที่จะให้ผู้คนรับรู้ถึงความจริงนี้ท่านก็เลยตัดสินใจเดินทางไปที่สำนักหนึ่งชื่อว่าสำนักชดินบูชาไฟครับณตำบลอุรุเวลาเสนานิคมถ้าท่านเรียนพุทธศาสนาท่านจะคุ้นชื่อเมืองนี้ใช่ไหมครับสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่งก็คือสำนักชดินบูชาไฟซึ่งการเชื่อในความงมงายการเชื่อในการบูชายันคือสิ่งที่องค์พุทธะไม่พูดถึงครับแต่ประเด็นที่สำคัญคือองค์พุทธะตัดสินใจไปที่ชดินสำนักชดินบูชาไฟเรามาดูกันว่าองค์พุทธะไปทำอะไรและองค์พุทธะปฏิบัติกับพวกเขาอย่างไรด้วยความที่องค์พุทธะครับไม่พูดเรื่องของเทพและพระเจ้าณขณะนั้นองค์พุทธะได้เดินทางไปที่สำนักชดินแล้วก็พบกับชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าอุรุเวลากัสยะหรืออุรุเวลากัสปะผมจะขอเรียกว่ากัสยะนะครับเพราะชาวอินเดียเรียกแบบนี้ในตอนนั้นครับองค์พุทธะเดินไปหาอุรุเวลากัสยะซึ่งอุรุเวลากัสยะกำลังสอนเรื่องราวต่างๆสอนความเชื่อสอนพิธีกรรมให้กับลูกศิษย์ของเขาซึ่งกำลังล้อมวงกันอยู่ตอนกลางคืนนะครับองค์พุทธะเดินมาแล้วก็ยืนมองอยู่อย่างนั้นครับจนกระทั่งท่านอุรุเวลากัสยะสอนเสร็จก็เลยเดินไปหาองค์พุทธะแล้วอุรุเวลากัสยะเห็นเลยว่าโอ้โหใครวะเนี่ยทำไมดูมีบารมีดูเป็นคนที่จิตวิญญาณสูงส่งใครกันและเขามาทำอะไรที่นี่อุรุเวลากัสยะก็เลยถามองค์พุทธะตรงๆเลยว่าท่านมาทำสิ่งใดหรือองค์พุทธะก็ตอบว่าข้าต้องการมาหาท่านแล้วต้องการที่จะเขาเรียกว่ามีคอนเนคชั่นกับท่านประมาณนั้นนะครับเพราะองค์พุทธะเชื่อว่าอุรุเวลากัสยะนี่แหละจะเป็นคนที่สามารถเผยแผ่คำสอนของพุทธศาสนาไปยังแคว้นมคธได้ในตอนนั้นพอคุยกันไปคุยกันมาครับดูเหมือนว่าในที่เขาเล่ากันมานะครับอุรุเวลากัสยะมีความสามารถในการดูบารมีของคนและองค์พุทธะเองก็มีความสามารถในการอ่านใจคนคุยกันไปคุยกันมาอุรุเวลากัสยะรู้เลยว่าองค์พุทธะผู้ตื่นรู้คนนี้เชื่อในสิ่งที่ขัดแย้งกับสำนักของเราแต่ทำไมเขาถึงไม่บอกกับเราตอนที่เราสอนนะอุรุเวลากัสยะก็สงสัยแล้วบวกกับช่วงเวลานั้นครับมีการทำพิธีกรรมมีการเขาเรียกว่าทำพิธีต่างๆนานาซึ่งชาวบ้านก็จะมาหาที่สำนักชดินบูชาไฟแต่จริงๆนะครับที่เขาเล่ากันมาแม้แต่อุรุเวลากัสยะเองก็รู้ตัวว่าสิ่งที่เขาเชื่อกันอยู่เนี่ยการบูชาไฟการบูชายันการเชื่อในเทพเจ้ามันไม่มีแก่นสารอะไรเลยมันดูงมงายมากเลยแม้แต่เจ้าสำนักก็ยังคิดแบบนี้นะครับจนกระทั่งคุยกับองค์พุทธะเสร็จองค์พุทธะก็บอกว่าคืนนี้เราขอพักก่อนอุรุเวลากัสยะก็เลยบอกว่าท่านจะพักที่ไหนก็ได้องค์พุทธะหันไปที่กระท่อมแห่งหนึ่งครับเห็นกระท่อมนั้นแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะไปพักที่กระท่อมแห่งนั้นกัสยะก็งงครับท่านเดี๋ยวก่อนในกระท่อมนั้นมีงูพิษอยู่ถ้าในของไทยจะเป็นเรียกว่าเป็นพญานาคแต่ของอินเดียจะเรียกว่าเป็นงูพิษครับในนั้นมันมีงูพิษอยู่นะท่านคือถ้าท่านเข้าไปท่านอาจจะไม่ได้กลับออกมาเราขอให้ท่านไปพักที่
อาสมหรือที่พักของข้าเถอะองค์พุทธะนิ่งชั่วครู่แล้วก็ตอบว่าไม่เป็นไรหรอกท่านเราขอพักณที่แห่งนั้นแหละเดี๋ยวเราเข้าไปเองจนองค์พุทธะก็ได้เข้าไปในกระท่อมแห่งนั้นครับซึ่งมีงูพิษอยู่แล้วน่ากลัวมากองค์พุทธะทำสมาธิครับซึ่งเป็นกิจวัตรปกติของท่านถ้าท่านไม่ได้ทำสมาธิก่อนนอนท่านจะไม่นอนท่านก็ทำสมาธิอยู่แล้วสักพักหนึ่งมีงูพิษผุดขึ้นมาจากกองฟืนครับที่อยู่ในกระท่อมหลังนั้นองค์พุทธะก็จ้องหน้ากับงูครับแล้วก็บอกไปว่าท่านที่แห่งนี้มันไม่ปลอดภัยสำหรับท่านการที่ท่านมาอยู่ตรงนี้อันตรายมันจะไม่ได้เกิดกับคนอื่นแต่มันจะเกิดกับตัวท่านเองเราขอให้ท่านออกไปจากกระท่อมแห่งนี้เถอะท่านจะได้ปลอดภัยถามว่างูเชื่อฟังไหมครับจากงูพิษกลายเป็นแมวเลยครับคลานหรือเลื้อยออกไปที่สวนข้างนอกแล้วก็เข้าไปสู่ธรรมชาติทุกคนในสำนักแห่งนั้นเห็นก็เห็นเลยว่าโอ้โหใครวะเนี่ยทำไมดูมีบารมีมากเลยจนกระทั่งรุ่งเช้าครับองค์พุทธะพักผ่อนเสร็จเรียบร้อยอุรุเวลากัสยะก็มาพบพุทธะตามนัดหมายซึ่งเป็นการคุย2 ต่อ 2อุรุเวลากัสยะสงสัยเรื่องหนึ่งมากครับก็เลยถามองค์พุทธะตรงๆท่านไม่เชื่อในเรื่องของการบูชายันท่านไม่เชื่อในเรื่องของเทพเจ้าอย่างนั้นหรือองค์พุทธะก็ตอบเราไม่ได้บอกว่าเราเชื่อหรือไม่เชื่อเราแค่ไม่ได้พูดถึงคำสอนของเราแค่พูดถึงธรรมะและความเป็นจริงอุรุเวลากัสยะก็เลยถามตรงๆเลยหากท่านเชื่อแบบนั้นแล้วทำไมท่านถึงเก็บมาบอกข้าตอนเช้านี่ล่ะท่านไม่บอกข้าตั้งแต่ตอนที่ข้าประชุมเพลิงกับลูกศิษย์องค์พุทธะตอบดีมากครับองค์พุทธะตอบว่าหากข้าแสดงความสงสัยในความเชื่อของท่านณเวลาที่ลูกศิษย์ของท่านนั่งอยู่ท่านก็จะโดนมองไม่ดีลูกศิษย์ของท่านก็จะมองท่านเปลี่ยนไปตรงกันข้ามหากเรานำความจริงมาบอกท่านตรงนี้มันคือการคุย2 ต่อ 2ท่านไม่เสียหน้านี่คือสิ่งที่องค์พุทธะบอกนะครับและหลังจากนั้นองค์พุทธะก็สอนครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเชื่อในเรื่องของเทพการเชื่อในเรื่องของสิ่งที่มันตรงข้ามกับธรรมะมันคือความงมงายองค์พุทธะท่านสอนนะครับจนมีปรัชญาหนึ่งก็คือเขาได้บอกกับอุรุเวลากัสยะท่านเห็นตรงข้ามฟากแม่น้ำนั่นไหมหากคนคนหนึ่งต้องการข้ามจากฝั่งนี้ไปฝั่งโน้นเขาต้องทำอย่างไรอุรุเวลากัสยะก็ตอบว่าถ้าน้ำมันตื้นและเดินได้ก็ควรที่จะเดินข้ามไปหรือถ้าน้ำลึกก็ควรพายเรือไปหรือถ้าว่ายน้ำเป็นก็ควรว่ายน้ำไปถ้าทำได้ทีนี้องค์พุทธะก็ถามอีกรอบแล้วถ้าหากข้าเป็นคนที่ต้องการข้ามไปที่ฟากแห่งนั้นแล้วสิ่งที่ข้าทำคือข้าเอาแต่สวดภาวนาให้แผ่นดินจากอีกฟากหนึ่งเคลื่อนมาชิดฝั่งนี้ท่านคิดว่าคนคนนั้นหรือตัวข้าเป็นคนอย่างไรกัสยะก็ตอบครับเขาคงจะเป็นคนโง่เขลามากแน่ๆเพราะเขากำลังหวังในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ช่างโง่เขลายิ่งนักองค์พุทธะก็ตอบมันก็เปรียบเสมือนการที่เราจะหาหนทางหลุดพ้นจากการเอาแต่นั่งสวดนั่งวิงวอนโดยที่ไม่ได้ลงมือทำสิ่งใดนั่นแหละกัสยะตรัสรู้เลยครับแล้วก็บอกเลยว่าตั้งแต่เกิดมาข้าไม่เคยเห็นใครสอนสิ่งที่ซับซ้อนได้เรียบง่ายเท่ากับท่านโปรดรับข้าเป็นศิษย์ด้วยเถิดนี่คือเรื่องขององค์พุทธะกับชดินบูชาไฟแล้วก็อุรุเวลากัสยะนะครับเป็นเรื่องที่ผมชอบมากสิ่งที่ผมสนใจอย่างยิ่งก็คือแม้แต่องค์พุทธะยังรู้วิธีการรักษาหน้าคนรู้วิธีการแสดงความคิดเห็นเมื่อไหร่ควรเป็นผู้รู้กับเมื่อไหร่ควรเป็นผู้เงียบหรือเป็นผู้โง่เขลาองค์พุทธะรู้ในสิ่งนี้นี่คือศิลปะการพิชิตใจคนชั้นยอดครับคุณผู้ฟังเรามาลองดูถึงชีวิตจริงกันมีบ้างไหมครับที่เราเห็นใครสักคนคิดอะไรก็พูดออกไปเลยโดยไม่สนเลยว่ามันใช่เวลาหรือเปล่ามันจะไปทำให้อีกฝ่ายรู้สึกเสียหน้าหรือไม่จนกระทั่งคำพูดของเขาไม่ว่ามันจะถูกต้องขนาดไหนแต่ถ้ามันผิดเวลาและโอกาสมันก็จะกลายเป็นการไปสร้างศัตรูจนท้ายที่สุดเขาก็ไม่ฟังเราหรือเขาก็จะไม่ฟังคำพูดที่อีกฝ่ายเสนอมามันก็ไร้ประโยชน์จริงไหมครับเรามาลองดูในเรื่องพุทธะเมื่อกี้หากพุทธะตัดสินใจที่จะไปแสดงความคิดเห็นตรงๆไปชี้หน้าด่ากัสสยะตรงๆเลยนะเวลานั้นยังไงกัสสยะก็ไม่ศรัทธาในองค์พุทธะครับเพราะเขาเสียหน้าไปแล้ว
นี่คือศิลปะการรักษาหน้าคนครับผมเลยสรุปได้และเป็นข้อคิดที่สำคัญอย่างยิ่งจงคิดในทุกสิ่งก่อนที่ท่านจะพูดและจงอย่าพูดในทุกสิ่งที่ท่านคิดเพราะบางครั้งมันอาจกำลังเป็นสิ่งที่กำลังถูกพูดในช่วงเวลาที่ผิดก็ได้ครับมันคือศิลปะในการแสดงความคิดเห็นนั่นเองต่อไปเรามาที่ปรัชญาข้อที่5ครับปรัชญาข้อเมื่อกี้ลึกซึ้งมากและอยากให้ทุกท่านเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ You have 2 ears but 1 mouth don't forget it ท่านมี2 หูแต่ท่านมีปากเดียวพระเจ้าได้บอกท่านมานานแล้วว่าท่านจงฟังให้มากกว่าพูดนี่คือความจริงในการเวลาครับไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนศิลปะการพิชิตใจคนก็จะพูดถึงเรื่องของการ listen หรือการฟังจงฟังให้มากกว่าพูดยิ่งเราพูดเยอะหลายครั้งปากและลิ้นของเราจะพูดในสิ่งที่ไม่ควรพูดออกมาแต่ถ้าเราคิดก่อนพูดในสิ่งที่จำเป็นคำพูดของเราจะพาเราไปสู่วิถีแห่งความสำเร็จจะพาเราไปสู่วิถีแห่งความสุขแล้วผู้คนก็จะเคารพนับถือเราคำพูดครับทุกท่านครับปากและลิ้นนะครับมันสร้างชีวิตคนแล้วมันก็ทำลายชีวิตคนมามหาศาลคำพูดก่อนที่เราจะเปล่งออกไปเราเป็นนายเขาเรายังเก็บเขาไว้ได้แต่พอมันเปล่งออกไปแล้วนี่แหละครับเขาจะเป็นนายเราทันทีการรักษาคำพูดครับในปรัชญาก่อนผมเคยทำไว้ว่าในช่วงเวลาใดบ้างที่เราไม่ควรจะพูดอะไรทั้งนั้นถ้าคิดมาอะไรไม่ออกว่าจะพูดสิ่งใดเงียบครับไม่ต้องพูดสิ่งใดเพราะบางครั้งความเงียบสงบอาจเป็นคำตอบที่ดีที่สุดและหลายครั้งคำพูดให้คำตอบนั้นไม่ได้ฟังให้มากกว่าพูดครับและถ้าพูดจงพูดในสิ่งที่มันจำเป็นและระวังอย่างยิ่งคำพูดที่อาจจะไปทำลายกำลังใจของผู้อื่นระวังสิ่งนี้ครับปรัชญาข้อที่6 If you forget this you will be insincere person it's their name หากท่านลืมสิ่งนี้ท่านจะกลายเป็นคนไร้ความจริงใจและความน่าคบหาในทันทีจงจำสิ่งนี้อย่าให้ขาดตกบกพร่องมันคือชื่อครับชื่อของอีกฝ่ายห้ามลืมเด็ดขาดคืออันนี้ประสบการณ์ตรงของผมนะครับหลายครั้งที่ผมไปมีปฏิสัมพันธ์กับกลุ่มคนแล้วจะมีหลายคนเลยที่ไม่ชอบจำชื่อหรือไม่จำเลยความไม่ใส่ใจตรงนั้นทำให้เขาดูเป็นคนไม่น่าเชื่อถือครับถึงแม้จริงๆเขาอาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้แต่เราเป็นมนุษย์เราคือสิ่งมีชีวิตที่ถูกขับเคลื่อนด้วยอารมณ์และสัญชาตญาณเป็นหลักการจำชื่อคนคือการส่งสัญญาณไปบอกอีกฝ่ายว่าเราจดจำคุณนะเราใส่ใจคุณนะเราถึงเลือกที่จะจำชื่อคุณผู้ฟังครับจงจำชื่อคนครับอย่าได้มีข้ออ้างสำหรับเรื่องนี้หากถามชื่อเขาครั้งแรกแล้วจงทวนในหัวซ้ำๆหรือจงพูดซ้ำๆหรือถ้าเผอิญครับเป็นคนขี้ลืมจดครับหรือถ้าเผอิญหนักกว่านั้นคุณลืมชื่อเขาจริงๆบอกเขาไปเลยว่าคุณพอจะสะกดชื่อเล่นของคุณให้ผมหน่อยได้ไหมครับผมกลัวเขียนผิดคือผมใช้เทคนิคนี้บ่อยครับเพราะบางทีเจอคนเยอะจำไม่ทันจริงๆแต่การจำชื่อคนคือสิ่งที่จะทำให้คุณดูเป็นคนน่าเชื่อถือแล้วมันไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลยครับแม้แต่บาทเดียวก็ไม่ต้องใช้จงจำชื่อคนให้ได้ครับปรัชญาข้อที่7 If you forget this you will be unreliable person it's time หากท่านละเลยสิ่งนี้ท่านจะถูกมองว่าเป็นคนไม่น่าเชื่อถืออย่างยิ่งเวลาครับหากท่านต้องการความศรัทธาจากคนท่านจะพลาดสิ่งนี้ไม่ได้ครับเวลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เราได้นัดหมายอะไรกับใครไว้อันนี้ผมขอร้องคนไทยนะครับเวลาครับอย่าใช้เวลาคนไทยหากนัดหมายอะไรใครไว้แล้วจงไปให้ตรงเวลาทุกวันนี้ส่วนใหญ่เราจะมีนัดประชุมเวลานั้นเวลานี้นั่นแหละครับคือช่วงเวลาที่ดีเลยที่จะเดิมพันว่าคุณเป็นคนที่น่าเชื่อถือและมีความรับผิดชอบขนาดไหนจงรักษาเวลาแม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนัดประชุมกับใครจงเข้าไปก่อนเวลาสัก10หรือ5นาทีตั้งนาฬิกาไว้เลยครับเวลานัดหมายจะไปเจอใครข้างนอกคุณจะต้องเป็นคนที่ไปก่อนเวลาเสมออย่างน้อย15นาทีแต่ถ้าไปก่อน1ชั่วโมงมันอาจจะเป็นการกดดันเขาในบางวัฒนธรรมนะครับการรักษาเวลาครับเวลามันเอาคืนมาไม่ได้และที่สำคัญคือหากท่านรักษาเวลากับใครมันคือการส่งสัญญาหรือพันธสัญญาทางใจบอกเขาว่าผมเป็นคนที่มีความรับผิดชอบผมใส่ใจคุณผมให้ใจคุณ
มันคือการสร้างความน่าเชื่อถือครับไม่ต้องใช้เงินสักบาทเช่นกันใช้แค่ความใส่ใจครับเวลาปรัชญาข้อที่ 8 stop doing this and your whole enemy will be gone is an argument จงละเลิกสิ่งนี้เสียแล้วศัตรูของท่านจะมาลายหายไปสิ้นมันคือการไปโต้แย้งกับผู้อื่นแล้วชี้หน้าว่าเขาผิดอย่างที่ผมทำอยู่ตอนนี้ครับสมมติคุณผู้ฟังโต้แย้งกับผมแล้วผมบอกว่าความคิดของคุณนี่มันไม่ถูกต้องนะคุณนี่มันไม่ดีเลยทุกท่านคิดว่าถ้าผมทำแบบนี้ท่านจะเปลี่ยนความคิดไหมครับหรือท่านจะเกลียดผมยิ่งกว่าเดิมผมเชื่อว่าคำตอบส่วนใหญ่มันจะเป็นอย่างหลังครับเมื่อใดก็ตามที่เราไปโต้แย้งแล้วก็ไปชี้หน้าว่าคนนั้นคนนี้ผิดต่อให้คุณจะถูกหรือผิดไม่รู้นะครับแต่สิ่งที่คุณได้มาแน่ๆคือคุณจะได้ศัตรูครับคุณจะได้คนที่นินทารับหลังคุณจะได้คนที่รอเวลาที่คุณล้มนั่นแหละแล้วจะรอซ้ำคุณต้องการชีวิตแบบนั้นจริงๆหรอครับไม่ครับเราทุกคนต่างต้องการมิตรภาพเราต้องการความสัมพันธ์ที่ไว้ใจได้แล้วการโต้แย้งด้วยโทสะนี่แหละครับคือการทำลายความสัมพันธ์ที่ง่ายและเร็วที่สุดกี่ครั้งแล้วครับที่เราจะต้องอึดอัดหรืออัดอั้นตันใจกับเพื่อนที่สนิทกับเราเพียงว่าเราไปโต้แย้งในเรื่องที่ไม่จำเป็นวิธีการเอาชนะการโต้แย้งที่ดีที่สุดในโลกนี้คือการหลีกเลี่ยงที่จะโต้แย้งครับเท่านั้นเลยครับผมเคยสอนสิ่งนี้ในคอร์สเรียนออนไลน์นะครับแล้วมันเป็นสิ่งที่ผมอยากจะส่งต่อให้กับคุณผู้ฟังมากแต่บทเรียนมันยาวมากจริงๆแต่ถ้าให้ผมย้อนกลับไปยังจำตอนที่องค์พุทธะสอนกับรู้เวลากัสสยะได้ไหมครับองค์พุทธะไม่ได้เถียงอะไรเลยครับหากกัสสยะพูดขัดองค์พุทธะก็แค่เงียบหากเขาไม่ฟังองค์พุทธะก็แค่ไม่สอนแต่ถ้าเขาพร้อมที่จะเรียนองค์พุทธะก็จะสอนนี่แหละครับคือสิ่งที่เรียกว่าผู้มีสติปัญญาโดยแท้จริงจงอย่าไปโต้แย้งกับใครโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเขาไม่พร้อมที่จะเรียนหรือจะรับฟังครับปรัชญาข้อที่ 9 ครับเดินทางมาถึงจุดนี้แล้ว If you take care of this you will be welcome from others everywhere หากท่านใส่ใจสิ่งนี้ผู้คนจะเต็มใจต้อนรับและให้เกียรติท่านสิ่งนั้นคืออะไรรู้ไหมครับมันคือบุคลิกและการแต่งกายที่ต้องตาต้องใจจงทำลายบุคลิกที่ทำให้ท่านเป็นคนดูเก้ๆกังๆราวกับกำลังประหม่าเพราะมันจะทำลายความน่าเชื่อถือของท่านทำธุรกิจเราทำงานร่วมกับใครครับคนครับมีความสัมพันธ์กับครอบครัวคนในครอบครัวเขาก็เป็นคนมิตรภาพที่ดีมิตรภาพเหล่านั้นก็เป็นคนลูกค้าที่มาใช้บริการหรือซื้อสินค้าท่านก็เป็นคนและคนถูกขับเคลื่อนด้วยจิตวิทยาทางสัญชาตญาณมากกว่าเหตุและผลเราจะตัดสินกันที่ภายนอกเสมอและผมเชื่อว่า 100% เข้าใจสิ่งนี้และบางครั้งเราแค่ลืมไปเท่านั้นเองกฎ5ประการนี้จะทำให้ท่านมีบุคลิกที่ต้องตาต้องใจครับรูปลักษณ์ภายนอกจะทำให้ผู้คนมองว่านี่แหละคือคนที่มีความน่าเชื่อถือน่าคบหาด้วยยิ่งนักกฎประการที่ 1จงสร้างนิสัยให้ความสนใจแก่ผู้อื่นสิ่งนี้จะทำให้ท่านดูเป็นคนกระตือรือร้นครับสมมติผมสนใจในตัวคุณผู้ฟังมากเลยผมอยากรู้วิถีชีวิตความชอบการทำงานเป็นอย่างไรทำไมถึงประสบความสำเร็จมาขนาดนี้ถ้าผมให้ความสนใจแบบนั้นนะครับคุณผู้ฟังจะเห็นเลยว่าผมจะเป็นคนกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้ตัวคุณมากและบุคลิกของผมมันจะชี้นำครับมันจะแสดงความกระตือรือร้นออกมาจงใส่ใจผู้อื่นประการที่ 2จงใช้ถ้อยคำด้วยความหนักแน่นและความน่าเลื่อมใสจงใช้คำพูดอย่างมีศิลปะจงสื่อสารด้วยชัดเจนและกระชับครับดูผมเป็นตัวอย่างก็ได้ครับวิธีการสื่อสารของผมในตอนนี้ผมจะสะกดคำให้ชัดแล้วถ้าเป็นการสื่อสารที่เป็นทางการหรือเป็นที่สาธารณะผมจะควบกล้ำรอเรือให้ชัดในบางคำนี่คือการสื่อสารที่หนักแน่นครับแต่ถ้าผมพูดอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับกฎ5ประการนี้จะทำให้ท่านมีบุคลิกที่ต้องตาต้องใจครับถ้าผมพูดแบบเมื่อกี้ท่านน่าจะปิดคลิปไปตั้งแต่10คลิป10วินาทีแรกแล้วนี่คือความจำเป็นครับในการสื่อสารให้ชัดเจนและกระชับสิ่งนี้กำหนดเลยว่าคุณจะได้ร่วมงานกับคนที่จะไปดีลธุรกิจด้วยหรือไม่นะครับคืออันนี้เป็นประสบการณ์หนึ่งที่ผมได้เจอผมมีโอกาสได้ไปพูดคุยธุรกิจกับทีมหนึ่งแล้วกันครับเขามีแผนที่ดีเขามีความสามารถแต่เขาสื่อสารไม่เป็นครับเขาใช้ถ้อยคำและรูปแบบการสื่อสารที่ทำให้เข้าใจได้ยากและน้ำเสียงรวมไปถึงการสะกดคำดูไม่มีความเป็นมืออาชีพมันทำให้ผู้ร่วมงานของผมตัดสินใจว่าเขาควรจะเตรียมตัวมาดีกว่านี้นะ
เพราะสุดท้ายเราเป็นใครครับเราคือมนุษย์ครับจงสื่อสารด้วยถ้อยคำที่หนักแน่นกระชับและตรงประเด็นถ้าเตรียมตัวก่อนนำเสนอได้จะดีอย่างยิ่งครับประการที่3จงแต่งกายในแบบที่เหมาะสมกับรูปร่างของท่านและหน้าที่การงานของท่านอย่างแรกก็คือถ้าในเรื่องของแฟชั่นการแต่งตัวที่คลาสสิกนะครับจะมีคำหนึ่งก็คือ fit is king จงแต่งกายในชุดที่มันพอดีตัวกับท่านจบครับชุดไหนไม่พอดีใหญ่เกินไปหลวมเกินไปทิ้งครับหรือบริจาคก็ได้กับอีกแง่หนึ่งกาลเทศะหากท่านทำงานที่ต้องคุยธุรกิจกับลูกค้าคนสำคัญการใส่สูทก็จะเป็นสิ่งที่เหมาะกับกาลเทศะหากท่านเป็นเขาเรียกว่าครีเอเตอร์ที่ไม่ต้องการใส่สูทหรือความเป็นทางการอะไรมากการแต่งตัวชิวๆก็ไม่ได้ผิดกาลเทศะอะไรแต่งตัวให้เหมาะกับช่วงเวลาและโอกาสเท่านั้นเองครับมันคือการให้เกียรติสถานที่และผู้คนในเวลาเดียวกันและเรามาถึงข้อที่4จงฝึกการเช็คแฮนด์ครับข้อนี้สำคัญมากเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังจงฝึกการจับมือเพื่อให้ท่านได้แสดงความอบอุ่นและน่าเชื่อถือคือผมมีโอกาสได้เช็คแฮนด์ครับเช็คแฮนด์และทุกท่านเชื่อไหมครับถ้าเป็นผู้ชายด้วยกันใครที่เช็คแฮนด์แล้วจับมือไม่แน่นคนที่จับมือไม่แน่นจะถูกตัดสินได้อยู่2แบบ1คุณไม่จริงใจกับ2คุณมันอ่อนแอเขาตัดสินกันแบบนี้เลยนะครับมันเป็นความรู้สึกครับหากท่านเป็นผู้ชายเวลาเช็คแฮนด์จับให้แน่นแต่ไม่ต้องบีบนะครับมันเจ็บแล้วก็เขย่าเล็กๆน้อยๆครับและอย่าจับ2มือแบบนี้อย่าไปจับมือเขา2มือเพราะมันอาจมีความหมายว่าคุณเป็นคนที่ต้องการกุมอำนาจกับเขาจับมือเดียวครับและเขย่าสำคัญมากนะครับคุณผู้ฟังมันเหมือนจะไม่มีอะไรแต่การเช็คแฮนด์นี่โดนตัดสินกันมานักต่อนักแล้วนะครับแต่ถ้าเป็นคุณผู้หญิงผมอาจจะยังไม่ได้รู้มากนะครับเพราะส่วนใหญ่คุณผู้หญิงจะเป็นฝ่ายที่ยื่นมือให้จับก่อนแล้วก็จะไม่ได้บีบอะไรมากมีแต่ผู้ชายครับที่จะเน้นในเรื่องนี้เท่านั้นเองฝึกการจับมือให้เป็นครับเพราะเดี๋ยววันหนึ่งท่านจะมีโอกาสไปเจอคนต่างชาติแล้วคนที่ต่างวัฒนธรรมเขาก็จะเริ่มต้นด้วยการจับมือเป็นหลักฝึกสิ่งนี้ครับไม่ว่าท่านจะอยู่ในช่วงวัยใดนะครับประการที่5ครับจงดึงดูดผู้คนด้วยสิ่งนี้จงดึงดูดตัวท่านไปหาพวกเขาก่อนและพวกเขาจะมาหาท่านเองพูดง่ายๆนะครับหากอยากให้ใครเข้าหาท่านนั่นแหละครับต้องไปหาเขาก่อนไปคุยกับเขาก่อนไปทำความรู้จักไปเช็คแฮนด์ไปแสดงความใส่ใจกับเขาก่อนและเขาจะสนใจท่านจงให้และท่านจะได้รับตามคำกล่าวของพระบุตรเยซูนั่นเองนี่คือปรัชญาข้อที่9ที่ผมนำมาให้นะครับทำตาม5ข้อนี้แล้วท่านจะมีบุคลิกที่ต้องตาต้องใจผมชอบข้อนี้มากเลยจริงๆเรามาถึงปรัชญาข้อที่10ครับ always be like water จงเป็นเช่นน้ำยืดหยุ่นปรับตัวไม่แข็งกระด้างมาจากปรัชญาเต่าเต่อจริงนั่นเองครับที่ท่านเล่าจื้อได้ประพันธ์เอาไว้น้ำคือตัวแทนธรรมชาติที่แข็งแกร่งที่สุดน้ำมันอ่อนแต่มันปรับตัวมันกลมกลืนได้กับทุกสภาพแวดล้อมหากอากาศร้อนน้ำก็ปรับตัวมันให้ร้อนหากอากาศเย็นน้ำก็แค่ปรับตัวมันให้เย็นน้ำให้ชีวิตแต่ในขณะเดียวกันหากน้ำตัดสินใจที่จะทำลายสิ่งใดมันย่อมทำได้เพียงแค่ชั่วพริบตาจงเป็นเช่นน้ำยืดหยุ่นปรับตัวอย่ายิงอย่ามีอีโก้สูงหรือจริงๆการไม่มีเลยอาจจะดีกว่าก็ได้อย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วจงเป็นสิ่งที่สามารถยืดหยุ่นและเคลื่อนไหวได้ตลอดเวลาเพราะน้ำที่ใสสะอาดที่สุดคือน้ำที่เคลื่อนที่ตลอดเวลาหรือไหลตลอดเวลานั่นเองครับนี่คือปรัชญาจากเต๋าเต๋อจริงนะครับข้อสุดท้ายครับปรัชญาข้อที่11 Don't judge people love what they are จงรักเพื่อนมนุษย์ครับจงสานสัมพันธ์ด้วยมิตรไมตรีอย่าไปตัดสินว่าคนนั้นเลวหรือดีหรือแย่หรืออะไรก็ตามจงมองข้อดีของคนครับเท่านั้นเลยครับหากคุณมองจุดแข็งของคนมองจุดเด่นของเขาและมองข้อดีของเขาคนเหล่านั้นจะรักท่านจะมีโอกาสเพียงแค่ 1% เหล่านั้นที่คนเหล่านั้นจะไม่ชอบท่านหากท่านรักเพื่อนมนุษย์จำเรื่องราวแรกที่ผมเล่าได้ไหมครับหากเราใช้กำลังใช้การบังคับใช้โทสะสุดท้ายแล้วคนที่เจ็บปวดที่สุดไม่ใช่ใครครับเราเองแต่ถ้าเราปฏิบัติกับผู้อื่นด้วยมิตรไมตรีจิตรักในเพื่อนมนุษย์ด้วยความเท่าเทียมรักด้วยความบริสุทธิ์คนที่ได้ประโยชน์มากที่สุดก็ไม่ใช่ใครอื่นครับท่านเองและผมเดิมพันครับหากท่านทำตามที่ผมได้บอกไปทั้งหมดไม่ว่าท่านจะไปในที่แห่งใด
ท่านจะได้รับการต้อนรับด้วยมิตรไมตรีในทุกหนแห่งที่ท่านเดินทางไปนี่คือปรัชญาการพิชิตใจคนที่ผมนำมาให้นะครับงั้นผมจะถามคำถามเดียวเลยที่ผมบอกว่าปรัชญานี้จะทำให้ท่านพิชิตใจคนทั้งโลกได้ท่านว่าผมพูดเกินจริงไหมครับหรือว่านี่คือความจริงนี่คือสิ่งที่ผมนำบทเรียนเป็นปรัชญามาให้คุณผู้ฟังนะครับผมตกผลึกมาทั้งเรื่องราวแล้วก็ทั้งข้อคิดมาให้กับคุณผู้ฟังและผมเชื่อว่าถ้าท่านเดินทำตามนี้ท่านจะพบแต่ความสุขสงบไปทางชีวิตครับและเช่นเคยครับหากทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เรามีโอกาสได้มาเรียนรู้ด้วยกันหากต้องการใช้เวลาเรียนรู้กับพวกเราให้ลึกซึ้งกว่านี้นะครับเรามีพรีเมียมคอนเทนต์ครับณที่แห่งนั้นมีทั้งตำราความสำเร็จตำราการพัฒนาตัวเองตำราจิตวิทยาที่เราตั้งใจอย่างยิ่งที่จะนำเนื้อหาเข้มข้นเหล่านั้นมาให้กับทุกท่านเหตุผลคงเป็นเพราะประโยชน์เดียวครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้ท่านค้นพบอิสรภาพในชีวิตความสำเร็จความมั่งคั่งความก้าวหน้าในชีวิตจะไปได้ไม่ไกลเกินกว่าความรู้ที่เรามีและนั่นก็คืออีกเหตุผลสำคัญที่เรามาเรียนรู้ด้วยกันครับในวันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวศิลป์ขอกล่าวอำลากับทุกท่านไปก่อนปรัชญาวันนี้จะเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญอย่างยิ่งในการใช้ชีวิตในทุกมิติของท่านครับในวันนี้ผมขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ